วัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมทาง YouTube ครับวันนี้มีเหรียญที่ไม่ได้ใช้นะครับที่ทําขึ้นมานะครับที่เป็นเหรียญของรัชกาลที่3นะครับเดี๋ยวผมเล่าประวัตินะครับในสมัยรัชกาลที่1เลยก็แล้วกันนะครับในสมัยรัชกาลที่1ถึง3เงินตราที่ใช้หลักก็จะเป็นเงินพุทธด้วงนะครับเพียงแต่มีการเปลี่ยนแปลงประจํารัชกาลที่ใช้ประทับตราเท่านั้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดใช้การผลิตพดด้วงโดยประทับตราของบัวอุนาโลมซึ่งเป็นเครื่องหมายประจำรัชกาลและตราพระแสงซึ่งตราพระจำแผ่นดินมีขนาดระฆังต่างเช่นตำลึงบาทกึ่งสลึงเฟืองส่วนสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศลานภาลัยนะครับเป็นการผลิตพดด้วงมีลักษณะคล้ายคลึงกับรัชกาลที่1โดยเปลี่ยนแปลงตราของรัชกาลเป็นครุฑสืบเนื่องจากพระนามเดิมพระองค์คือฉิมซึ่งหมายถึงฉิมพลีซึ่งเป็นวิมานของพญาครุฑสำหรับเงินพดเรื่องที่ผลิตขึ้นในรัชกาลสมเด็จพระนั่งเจ้าเกล้าอยู่หัวนะครับก็โดยประทับตราพระแสงนะครับก็โดยนะครับก็แต่ก่อนก็ใช้เงินประตาประทับของพระแสงของรัชกาลที่3แต่นี่คือเงินที่หลายๆท่านเห็นเนี่ยนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับแต่ก่อนที่จะทำเป็นนี่ก็จะเป็นเหรียญแรกนะครับก็มาดูก่อนก็จะเป็นเหรียญของรัชกาลที่3เหรียญทองแดงนะครับก็ด้านหน้าก็จะเป็นดอกบัวด้านหลังก็จะเป็นเมืองไทยนะครับแต่ไม่ได้นำออกมาใช้นะครับผลิตจากประเทศอังกฤษเพียง500เหรียญเพื่อเป็นการพยายามทำเหรียญแบบครั้งแรกในสยามเพื่อทดแทนเงินด้วงก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นส่วนเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็เป็นเหรียญรัชกาลที่3เช่นกันนะครับด้านหน้าจะเป็นช้างนะครับด้านหลังจะเป็นเมืองไทยอันนี้ก็ไม่ได้นำออกมาใช้เช่นกันนะครับผลิตจากประเทศอังกฤษเพียง500เหรียญและก็เป็นการพยายามที่ทำเหรียญแบบครั้งแรกในสยามเช่นกันนะครับทดแทนเงินพดด้วงแต่ก็เหรียญนี้นะก็เป็นเหรียญไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นเหรียญในรัชกาลที่3นะครับก็เอาเล่าสู่กันฟังผมพยายามที่จะค้นในทาง YouTube มากนะครับไปแต่ก็ไปเจอเอื้อสิรีนะครับก็มาฝากคุณว่าเหรียญอย่างนี้ก็มีจริงๆในสมัยโบราณนะครับเป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้ที่ไม่ได้นำออกมาใช้นะครับก็บอกครั้งหนึ่งว่าผลิตจากประเทศอังกฤษเพียง500เหรียญเท่านั้นนะครับถ้าท่านอยากรู้คนเพิ่มเติมก็แวะไปที่เอื้อเสรี.com ก็ได้นะครับก็ขอบคุณกับที่ติดตามชมนะครับผมพยายามที่จะเอาเหรียญที่มันแปลกๆแล้วก็มาฝากท่านผู้ชมว่ามันมีจริงหรืออะไรนะครับผมก็ไปค้นมาก็มาฝากกับท่านผู้ชมที่ชมช่อง10ล้าน YouTube Channel ครับวันนี้สวัสดีครับ